ครับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับ TFR เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามาเปลี่ยนเจ้าตัวหลอดไฟไฟเบรกตรงนี้นะเดี๋ยวพามาเปลี่ยนกันก็คลิปก่อนหน้าก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวไปแล้วนะครับแล้วก็ไฟถอยนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเปลี่ยนไฟเบรกกันให้เป็น LED ให้หมดไปนะครับวิธีการถอดจะยากไหมก็มาดูกันครับตรงนี้นะครับจะมีสกรูอยู่นะครับ2 จุดนะซ้ายขวาตรงนี้ถอดหลุดออกมาแล้วนะครับข้างล่างนี้มีสกรูอีก2 ตัวนะครับถอดเหมือนกันหลังจากนั้นมันจะดึงออกได้เลยแบบนี้จะลืมถอดตัวหน้ากากตัวนี้ออกนะครับของตัวไฟเบรกกับไฟถอยนะครับขอโทษครับของตัวไฟเบรกแล้วก็ไฟหลีตรงนี้นะที่บริเวณด้านหลังนะครับจะมี2 ตัวนะคลายออกนี่นะกรอบก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับแบบนี้เราก็จะเห็นหลอดตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะถอดออกนะครับเหมือนเดิมครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็บิดซ้ายหลอดออกมาแล้วแบบนี้อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดนะครับเช็ดได้ก็เช็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับนี่หลอด LED ของเราแบบตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ2 จุดนะ180เราทำการใส่แล้วก็ดันเข้าไปนะครับแบบนี้ก็หลังจากที่ผมซ่อมขั้วหลอดไปนะที่มันไม่แน่นนะครับตอนนี้ก็แน่นแล้วนี่ไม่ขยับแล้วนะนั้นให้ใส่กลับคืนนะเจ้าตัวฝาครอบตัวนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสกรูนะที่เราถอดออกไปนะครับก็เราเอาสกรูมาใส่คันกลับเหมือนเดิมนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบกลับได้เลยแบบนี้ก็หลังจากที่ใส่ด้านล่างเสร็จนะครับใส่ข้างบนต่อเลยครับใส่ไปเลยนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ไม่ยากนะครับนี่นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับถึงข้างก็ประมาณนี้นะครับไม่ยุ่งยากเดี๋ยวไปทำอีกข้างกันครับ
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนนะไม่ยากนะครับถอดน็อตตรงนี้2ตัวข้างล่างอีก2ตัวนะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับ ข้างหลังตัวครอบสีแดงตัวนี้นะครับ ก็จะมีน็อตอีก2ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเขี้ยวยึดอยู่มุมด้านนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ2ตัว แล้วก็ถอดออกมาเลยนะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ ไม่ยากนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรก็มารอติดตามรับชมกันครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ